วัสดีคสวัสดีรัจ้าบนี่ยังครับมันนี่น้องกิ๊บตำเสื้อทะเลจ้ะเอ่ออันนี้ก็ผักเสือเนี่ย ไปบวชสวงนะครับพี่น้อง จ้ะ มากินน้ำกันครับม่วนรวดก่อนโอ้ยสวย ขนมจีนเนี่ย ดีขับตาได้น้องกิ๊บเลย จ้า พี่น้องโอ้แล้วครับครับพี่น้องครับ ตำเสื้อทะเล2 กิโลจ้ะ น้องกิ๊บ วันนี้แม่ก็ไปโรงพยาบาลมาน้ำตาลขึ้นแล้วพี่เบาหวานใช่ไหมเบาหวาน ควบคุมน้ำหนักครับช่วงนี้พ่อ แล้วก็ เขา เข้า4 โมงจ้ะอืมก็แล้วพี่ผมนำปลาคาแล้วครับพี่น้องขึ้นออกจากนี้ครับโอ้สำคัญจุ่มเลยตัว ไม่ ใหญ่ เหรอ ทำเวลาก็ต่อครับพี่น้องเข้า1 ทุ่มครับมัน เข้ากันเดือดจ้ะ น้องเก็บข้าวกันเนี่ย เหรอรสชาติเป็นไง หอมมัน จ้ะ อร่อยทุกคำคุณนิ้วไว้นะกิ๊บ ไม่ว่าจะใช้มือเหมือนกันรู้สึกจะไม่ถนัด นั่นนะครับพี่น้องใส่ซอสมันดีเข้าตากันครับรสชาติจัดจ้าน จ้ะฝีมือคุณแม่จ้ะ ได้เลยเอาวันนี้ด้วย จ้ะ แล้วแม่น้องเก็บปากกา จ้ะ ใช่ไหมติดใจแล้ว ขึ้นจมูกเลยใช่ไหมจ๊ะ อืม
อยากจะจำครับจำเจ็บแล้วทำมาฝึ่มมากยังฝนอีกตัวเราครับ จ้า ตายครับตัวไปย้ำคนไปเห็นงานมีความแซ่บแซ่บแซ่บคือเก่าครับ จ้า นั่นล่ะ กิ๊บตัวมันกระเด็นเข้าตา มันนี่ไหม จ้าอร่อยแล้ว มันยังไง จ้า เคยแล้วเอางานครับ ใหญ่ๆจะโต เยอะๆจะได้เมียงยกปองทำเบรกรอบนั่นกับ4 ทุ่มครึ่งครับพี่น้องใส่น้ำจิ้มสาวใส่ จ้า สู้หาเลยครับพี่น้องน้องกับพี่เก้าของน้องยิบ จ้าแซ่บคือเขานะ นี่น้องยิบปุ่มเนาะ จ้า แล้วโต ขอบคุณค่ะ ฝากอะไรนะจ๊ะ ครับ ฝากจองมาขอแซ่บคือเก่าด้วยครับพี่น้องขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับที่ส่งมาให้เบาขอกับครอบครัวครับ จ้า พอดี
เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ จ้ะ ถึงทำงานได้พร้อมนะครับครับก็น้องกิ๊บ จ้ะ ถ้าเราสิกินให้มันเบิดคือสิบ่เบิดอยู่พี่น้อง ยินก่อนบัดนี้ครับน้องกิ๊บก็ส่งสิดังกันเนาะ จ้ะ นี่ก็รับพี่แล้วน้องนะครับเนาะ จ้ะ สวัสดีครับฝากน้องมาขอแซ่บเก่าด้วยครับ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับ